พวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลันช่วยด้วยช่วยด้วยเราติดอยู่บนคลื่นทะเลเที่ยวคลื่นแรงมากๆเลยเหมือนทะเลจริงเลยอ่ะโอ้ยพี่เบสเร็วรีบขึ้นแล้วพี่เบสตกพี่เบสขึ้นโอ้น้องไบค์ครับแบบนี้เราจะเอาชีวิตรอดเราต้องเอาชีวิตรอดอยู่บนคลื่นทะเลเทียมเรามีห่วงยางนั่นไงบอสเดี๋ยวก่อนทุกคนตอนนี้น้ำลึกมากๆเราต้องใช้ห่วงยางใช่ไหมครับมีใครใช้ชูชีพมีชูชีพด้วยเอาห่วงยางลงอันนึงเอาห่วงยางลง1 อันเราจะต้องออกจากตรงนี้ให้ได้เอ้าเดี๋ยวก่อนโอ้ยจมแล้วจมแล้วบอสยืนโอ้โหน้ำขึ้นแรงมากเดี๋ยวขึ้นโอเคขึ้นเลยครับขึ้นได้แล้วเด็กอันหนึ่งผู้ชายอันนี้สำหรับเด็กผู้ชายพี่แดนพาน้องขึ้นน้องบิงน้องไปหลุดไปแล้วครับหลุดออกกลางทะเลไปแล้วครับบอสขึ้นโอเคพี่แดนว่ายน้ำเป็นเปล่าว่ายน้ำเป็นไหมครับโอเคมาขึ้นทะเลเทียมที่นี่แรงมากโอ้โหเอาละครับคู่นี้ไปไม่ได้อ่ะพี่เบสน้องบิงน้องไบเขาไปถึงฝั่งหนึ่งแล้วนะเขาปลอดภัยแล้วนะดูที่น้องบิงน้องไบสบายไปแล้วส่วนคู่นี้ไปไม่รอดพี่เบสไปไม่รอดทำยังไงพี่เบสอ๋อเราต้องนอนหงายโอ้ยจมคลื่นแรงมากพี่เบสเอามาใหม่บอลมาได้เปล่าทุกคนบอลไปไม่ได้โอ้ยบอลเบสช่วยน้องหน่อยเบสช่วยน้องร้องมันร้องวันเหนื่อยเหลือลอยเจ้านายตอนนี้นะครับพี่เบสกับน้องบอสไปไม่รอดแล้วครับเราขึ้นไปอีกหน่อยนึงพี่เบสขึ้นไปอีกหน่อยสู้ไหมเราต้องไปอยู่บนเส้นสีฟ้าเอาละครับตรงนี้ตรงนี้ขึ้นนุ่มตรงนี้สบายเลยบอสขึ้นได้แล้วพี่เบสพาน้องออก2 ลำเลยไปแล้วครับบอสพร้อมไหมไปพี่เบสพาออกเลยครับพี่เบสพาออกเลยพี่เบสเริ่มได้โอ้เบสคนเก่งทุกคนพี่เบสพาออกแล้วครับเราจะรอดจากคลื่นทะเลเทียมแล้วครับออกมาครับพาออกมาเอาแล้วพี่เบสดึงออกมานะครับโอ้โหพี่เบสพาออกทะเลแล้วโอ้โหน่าสนุกไปแล้วออกแล้วเอาเบสปล่อยน้องเลยเอาแล้วครับตอนนี้เราปล่อยน้องแล้วนะครับออกทะเลแล้วนะครับโอ้เป็นไงบ้างเรือลำนี้สนุกไหมเรือลำนี้นู่นบอสอยู่ข้างบนแล้วบอสโอ้บอสตกแล้วบอสตกไปแล้วโอ้คลื่นตรงนี้ดีมากเอ้าเดี๋ยวเราไม่ต้องใช้ห่วงยางเลยเหรอเราชอบแบบนี้ใช่ไหมทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนน้ำแก่งกระจานภูเก็ตเตอร์รีสอร์ทน้องบอสลงนะลงไปแล้วจะเจอบิงไบค์อ่ะตูมตามแล้วบิงไบค์อยู่ไหนบิงไบค์อยู่ตรงไหนนะนี่ไงบิงไบค์อยู่ตรงนี้กลัวอะไรกันอ่ะบิงไบค์เล่นอะไรกันอยู่อ่ะตรงนี้เป็นเหมือนรางสไลเดอร์อะไรเนี่ยรางน้ำฝนเหรออุ้ยทุกคนผมเห็นแล้วมีถังอะไรอยู่ข้างบนอ่ะบิงไบค์ออกมาเร็วมีถังน้ำอยู่ข้างบนน่ะอ้าวพี่เบลก็มาอ้าวทุกคนเราจะให้พี่เบลอยู่ตรงถังน้ำฝนให้น้ำฝนน่ะร่วงมาโดนพี่เบลพี่เบลโดนแน่อ้าวย่ามาแล้วย่าเหนื่อยย่าเดินมาไกลจนย่าโดดตรงนี้ง่ายกว่าใช่ไหมโอ้มาแล้วย่าเหนื่อยเลยขาดพี่เบสอีกคนนึงเบสอยู่ไหนนะพี่เบสมาแล้วเอาละครับพี่เบสโยนห่วงยางลงเร็วจะลงแล้วครับเบสเข้าเบสลงโอเคนั่นแหละมาแล้ว
ปูแรงไหมปูแรงมากปูจับมือเด็กๆไว้จับมือกันไว้จับมือทุกคนจับมือกันไว้จะลงมาแล้วจับมือกันไว้เร็วเฮ้ยมาแล้ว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 เรือจะออกแล้วไปเร็วทุกคนเรือจะออกแล้วของจริงทุกคนครับที่สวนน้ำมีเรือลำใหญ่ครับตอนนี้เราขึ้นเรือกันแล้วครับ สวยไหมข้างบนสวยไหมโอ้ข้างบนสวยมากทุกคนเดี๋ยวเรือลำนี้เวลาจะเล่นน่ะเราต้องลงสไลเดอร์เหรออุ้ยเรือลำนี้มีสไลเดอร์ด้วยส่วนน้ำสไลเดอร์จริงๆเอาแล้วเราจะลงกันแล้วอุ้ยของบอสก็มีเอาละครับบิงลงกันไหนดีเอาแล้วบิงลงเลยครับลงพร้อมพี่ไบร์ทเลยอุ้ยบอสไปแล้วทุกคนของบอสน่าเล่นมากบิงไปบิงไปอุ้ยไปแล้วตูมบิงตามไปบิงตูมโอ้ยแรงมากพี่เบสลงได้ไหมครับไปมีถ้ำปริศนาด้วยเหรอถ้ำปริศนาอยู่ข้างล่างโอ้สไลเดอร์แรงดีจังเลยอะสไลเดอร์สนุกมากตรงนั้นมีถ้ำปริศนาครับถ้ำสมบัติหรือเปล่าเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับอุ้ยข้างในนี้เป็นหมอกจริงเหรอสไลเดอร์อยู่ข้างในถ้ำปริศนาอุ้ยข้างในนี้เย็นฉ่ำมีหมอกเยอะเลยไปข้างไหนดีข้างไหนไปข้างไหนไปข้างนี้ก่อนข้างนี้เราจะสไลเดอร์ออกจากเรือกันนะครับมาสไลเดอร์มีถ้ำปริศนาแบบนี้น่าสนุกเลยนะไบร์ทโอ้แต่ว่าข้างบนเรือสไลเดอร์ไหลแรงเล่นอันไหนดีงั้นเอาอีกรอบหนึ่งไหมไปเล่นสนุกมากม้ายูนิคอร์นตัวสีแดงมาแล้วน้องไบร์ทเอาไหนเป็นสไลเดอร์ซิกแซกนะเอาแล้วไบร์ทจะลงมาแล้ว1 2 3โอ้ยอันนี้สนุกสไลเดอร์สนุกทุกอันเลยครับมีทั้งสไลเดอร์ซิกแซกสไลเดอร์ไหลแรงเป็นแบบกระดานลื่นนู่นสไลเดอร์เอสเคิร์ฟมาบิงมาว้าวโอ้บิงน้องบิงแบบเหมือนแหกโค้งเลยอะสนุกไหมสนุกทุกอันเลยเนาะโอ้นอกจากที่เราจะได้เล่นสวนน้ำแบบนี้เรายังได้สไลเดอร์เยอะแยะมากมายตรงนู้นมีของเด็กด้วยไปดูกันบิงสไลเดอร์เด็กจิ๋วเขาก็มีสไลเดอร์สำหรับเด็กอนุบาลทุกคนขึ้นกันครับเด็กอนุบาลเล่นได้เด็กโตก็เล่นได้บอสขึ้นเลยครับไปสไลเดอร์เด็กจิ๋วเป็นสีชมพูแบบนี้บิงนี่สไลเดอร์เด็กจิ๋วก็มีสนุกไหมบิง เราชอบมากๆบอสลงมาบอสเลยนี่ไงอุโมงค์น้ำมาเลยครับโอ้โหว้าวนี่คือสัญลักษณ์ของสวนน้ำไม่ว่าที่ไหนอ่ะก็จะมีอุโมงค์น้ำแบบนี้ให้เราเล่นแบบนี้แหละสนุกจริงๆครับอุ้ยดำน้ำน้องบิงดำน้ำสวนอุโมงค์เข้าไปเลยเบสดำน้ำมาได้ไหมเดี๋ยวพี่เบสจะดำน้ำออกมาพี่เบสมายังไงก็ได้ห้ามโดนเลเซอร์เราคิดว่าตรงนี้นะครับคือเลเซอร์มาพี่เบสจะมาได้ไหมครับมาแล้วไบมาแล้วพี่เบสเริ่มแล้วเฮ้ยพี่เบสดำน้ำอืดพี่เบสดำน้ำแบบระยะไกลไม่ถึงพี่เบสมาไม่ถึงบิงอีกนิดเดียวโอ้บิงเกือบถึงเลยอ่ะบิงเกือบถึงโอ้พี่เบสถึงพี่เบสเก่งมากครับทุกคนตอนนี้เราเจอสไลเดอร์เป็นสไลเดอร์พี่เบสมาตรงนี้เร็วพี่เบสตรงนี้สนุกมากเร็วนั่นเป็นสไลเดอร์ที่เขาจะเทน้ำลงมาทุกคนสไลเดอร์นี้เราเล่นไม่ได้นะแต่ว่าเป็นสไลเดอร์ที่เขาจะเทน้ำลงมาตอนนี้นะครับถังน้ำนั้นกำลังเติมอยู่เมื่อน้ำเต็มแล้วเขาจะเทน้ำไหลลงมาตรงนี้เลยอ่ะพี่เบสมาอีกคนนึง
มาครับ วันนี้เรามา4 คนพี่เบสขึ้นห่วงยางเลยครับ พี่เบสเร็ว เราต้องรีบแล้ว ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยนี่ทันการแน่ทันการมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเบิร์ดลง9 8 7 6 5 4 เฮ้ยมาเลยบิ๊กคนเก่งบิ๊กจับมือพ่อบิ๊กจับมือบิ๊กจับมือพ่อโอ้บิ๊กเป็นไงบ้างอะไรนะสนุกเหรอชอบเหรออุ้ยสนุกครับทุกคน เดี๋ยวเราถามพี่ไบค์กันสนุกไหม2 คนนั้นนะครับแอบอยู่ในนี้ปลอดภัยไหมครับสนุกไหมครับสนุกมากแต่ว่าแรงไหมแรงไหมครับแรงมากแรงเกินสนุกมากอันเนี้ยเป็นเครื่องเล่นใหม่เราไม่เคยเล่นมาก่อนในชีวิตเลยนะ